างหลังร้านอ่ะก็จะเป็นเหมือนท่าเรือเขาก็จะเอาเรือขึ้นปุ๊บแล้วเอาอวนหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้หาอาหารทะเลสดๆเนี่ยมาแกะมาขึ้นกันตรงนี้บรรยากาศคือแบบชาวบ้านมากๆเลยนะครับปูเยอะมากมีไซส์เล็กใหญ่กลางนี่เพิ่งขึ้นมาเลยนะจากเรือเลยนะดูนะครับไซส์นี้นะครับกำลังกิน ที่สดที่สุดเลยค่ะ สดยังไงเนี่ยดูยังไงอ่ะ ถ้าหอยสดมันจะมันออกจะสีเขียวๆแบบเนี้ยแต่ถ้าเขียวค้ำๆนี้จะเป็นสดเป็นขาวตัวลอยไม่สด โอ้ถ้าขาวสิตัวลอยน้ำขึ้นมานี่ แช่น้ำแล้ว โอ้มันอมน้ำไปแล้ว ม่ช่มันจะเป็นสีออกดำๆอย่างนี้ นี่มาแป๊บเดียวนะครับมีทั้งของภูแล้วก็ของทีมงานด้วยได้ของเยอะมากราคาถูกแล้วก็ได้ของสดจริงๆนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะได้อาหารทะเลสดราคาถูกๆนะครับมาได้เลยนะครับที่ตลาดอาหารทะเลสดสวนสนนะฮะเปิดทุกวันเลยตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็นนะครับ